จงเป็นตะเกียงของตัวเองจงตื่นอยู่เสมอและจงเดินไปตามทางของหลักธรรมที่เรียนรู้จงตั้งสัมมาสติให้มั่นจงอยู่กับตัวเองจงอย่าเดินตามผู้อื่นทุกคนนั้นมีความไม่มั่นคงจงมั่นคงท่ามกลางผู้อื่นจงขยันและหมั่นเพียรศึกษาอย่ายอมรับความล้มเหลวจงเป็นตะเกียงของตัวเอง